ปี้และมิตรกับรายการจันไหลจันโลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไหลจันโลงครับเป็นรายการที่จะเชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันโลงใจในทุกวันจันทร์ครับวันนี้เราอยู่กับแขกนอกบ้านคนที่2ของรายการจันไหลจันโลงครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับวันนี้เขามาคนเดียวหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องถามเขาเองครับว่าเขาได้พาใครมาด้วยหรือเปล่านะฮะวันนี้เราอยู่กับหมอปลายพายกระซิบครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะมาคนเดียวนะวันนี้มาคนเดียวนะมาคนเดียวนะไม่มีใครตามมามีแต่คนเป็นตามมาอ๋อทีมงานเท่านั้นใช่ค่ะหมอปลายคือไม่คิดว่าเจอหมอปลายในรายการจันไรจันโลงเลยเพราะว่าเอาจริงๆถือว่าค่อนข้างจะห่างตัวของผมด้วยอย่างแรกรวมถึงห่างตัวจากสายวงการซีรีส์วายด้วยแล้ววันนี้มาได้ยังไงครับหมอปลายคือก็เริ่มต้องเข้ามาตรงนี้มากขึ้นเนาะเพราะว่าจริงๆก็เริ่มมีแบบว่าดูเรื่องบทให้กับแนวซีรีส์วายอยู่ประมาณ2เรื่องนะเวลานี้และอนาคตก็น่าจะมีอีกเราไม่ได้มาเล่นยูริไม่ใช่ใช่ไหมไม่นะหมอปลายลองมาเล่นยูริดูบ้างสิอาจจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้โอ้อันนี้คือคงจะแปลกแหวกที่สุดตั้งแต่เราทำมาถูกไหมหมอปลายคุยกันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่ารายการเราเนี่ยจะเป็นรายการที่เอาเรื่องสมัยก่อนเพราะว่าแอบได้ยินมาว่าหมอปลายนี่ก็ไม่ธรรมดาในยุคก่อนหนักเลยเหรอแสบเลยยังไงเราเป็นเด็กแสบขนาดไหนหมอปลายก็ชนิดที่แบบว่าแม่พาหนีเรียนอะฮะมีแต่เราหนีเองนี่แม่พาเราหนีเรียนเลยเหรอแม่ไม่ไหวแล้วอะมารับหน่อยอยากกลับบ้านแล้วงี้คือสมมติแบบกีฬาสีอะไรอย่างงี้สมัยก่อนแบบก็เรียนหนักใช่ไหมแล้วก็กิจกรรมก็หนักแล้วทีนี้แบบว่าบางครั้งมันแบบรู้สึกว่าแบบโอ๊ยอะไรวะเพื่อนก็แกล้งแล้วก็หงุดหงิดด้วยแล้วครูก็สอนแบบบังคับทำแต่การบ้านช่วงนั้นครับแม่หนูไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวมุดออกทางรั้วลวดหนามนะข้างโรงเรียนแม่มารับนะและที่ทุเรศกว่านั้นคือวันนั้นคือแบบว่ากลุ่มพี่เขาซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ลวดหนามมันแคบมุดครั้งแรกทั้งผมทั้งกระโปรงทั้งรองเท้าติดลวดหนามกระเด็นพลุบลงไปแล้วแม่ก็ถอยรถมาวันนั้นคือเกือบโดนอะแล้วก็เปิดประตูเข้าไปแล้วครูก็เห็นครูหลักรปภช่วยหน่อยเปล่าขึ้นรถไปแล้วก็บอกเขาไปกับแม่ก็เลยอย่างนี้แล้วก็แบบก็คือหลายครั้งในเรื่องของการหนีเรียนอะก็คือหนีบ่อยแต่คือก็จะบอกกับตัวเองว่าหนีคือต้องมีเหตุผลไม่ได้แบบว่าแบบอยากหนีกลับมาหน่อยเฉยตั้งใจจะหนีเรียนวิชานี้ไม่ใช่ไม่เรามีเหตุของเรามีเหตุผลของเราอะไรอย่างนี้ก็คือแบบว่าแล้วตอนนั้นอะคือม.ปลายอะไปก็จะเรียนรามคู่กับม.ปลายด้วยโอ้โหควบเลยแล้วก็เชลิเดอร์ด้วยที่เป็นปอมที่ทำทุกอย่างเลยตอนนั้นลำไทยไอ้พวกที่เขาประกวดลูกทุ่งกันนะต้องร้องเพลงแล้วก็เป็นเต้นแบบแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยคือทำหมดนะนี่คือเด็กกิจกรรมแบบ 100% พร้อมกับเรียนไปด้วยใช่เรียนไปด้วยแล้วก็คือถึงเวลาแบบตอนเย็นนี่เขาต้องติวเพื่อเตรียมแบบเข้าจะสอบไปนอกเหรออ๋อเข้ามหาลัยแล้วก็คือห้องของปลายอะที่เตรียมก็คือส่วนใหญ่ก็คือจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลซึ่งเราจบป.ตรีแล้วเพราะว่าเราเรียนมหาลัยควบไปแล้วใช่อะเราจบป.ตรีแล้วและทีนี้ที่เราต้องไปสอบปีแรกของ A-NET กับ O-NET ปีแรกเลยเป็นรุ่นแรกสอบไงวะไม่รู้ไม่ไปก็ได้มึงเพราะฉันจบป.ตรีแล้วคือรุ่นนั้นมองข้ามเลยข้ามไปแล้วเขาไปสอบกันเพื่อจะได้เข้ามหาลัยเราจบมหาลัยแล้วกูจะไปสอบมาอีกใช่แล้วคือแบบว่าที่ปรึกษาตอนม.6 เนาะปลายถ้าแกไม่ไปสอบนะแกไม่จบม.6 นะก็มีการบังคับให้ไปสอบทำไงดีว่าเล็บก็ต่อเพิ่งต่อเล็บด้วยผมก็เพิ่งต่อย้อมผมหัวทองเลยเพราะเราเตรียมที่จะใช้ชีวิตของเราแล้วเตรียมทำงานเตรียมแบบโอ้โหเตรียมเรียนป.โททุกอย่างเรียบร้อยวันไปสอบจ้ะไม่รู้จะเอาอะไรคุมพัตเตอร์ปิดเล็บนี่แบบไม่ได้ระเบียบเลยเดี๋ยวไม่ถูกอะไรอย่างงี้พัตเตอร์พันเล็บทุกสิ่งทุกอย่างผมอ่ะย้อมเสร็จไปถึงทำไม่ได้เลยอ่ะทำไงดีวะโอ้ยอากาศดีจังเลยนะพัดลมจ่ออยู่บนหัวหลับสังงั้นเลยคือหลับเลยตื่นมาแบบสะดุ้งเหมือนมันจะประมาณ15 นาทีใช่ปะกาอะไรก็ได้ว่ามั่วเลยก็คือไม่เอาอะไรเลยตอนนั้นไม่เอาอะไรเลยคือมันจบแล้วอ่ะเพราะเราก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยใช่ก็เลยแบบ
ว่ะมันก็เราก็ผ่านมาได้ก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะยุคนั้นมันต้องสอบโอเน็ต ใช่ แล้วก็เอเน็ตจะได้คะแนนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ต้องไปห้าม ขอ ขา แค่ ด ไปใช่ค่ะ อ๋อไม่จบม ก็ไป .6 ยื่นไม่งั้นไม่จบม โอ้ .6 แต่คือคะแนนออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเช็คไม่เป็น ไม่ได้ไปเช็คด้วยเลย ไม่เช็คด้วยตอนนั้นคือมันเป็นระบบแบบออนไลน์คือยุคแรกๆไง เพราะเราก็ปล่อยเลย เช็คไม่เป็นผ่านไม่ผ่านก็ช่างหัวมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเป็นช่วงที่ท่านมาแรกๆไง อันนี้คือเข้ารอยต่อแล้วมันคือช่วงรอยต่อของชีวิตเลยตอนนั้นประมาณแบบช่วง16 17 18แล้วไปจบปตรีตอน17ปลายแล้วม6มันต้องจบ18ทีนี้ช่วงนั้นก็คือแบบว่าไอ้ที่เรียนไว้ก็ย้ายมาเรียนฝรั่งเศสเพื่อให้มันเบาหน่อยเราก็จะได้มีเวลาเรียนรามด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยแล้วท่านก็มาไอ้ภาษาฝรั่งเศสที่เคยเรียนสะสมเอาไว้ได้ที่1อะนะได้ใช้ได้0ไม่ได้เลยได้0ต้องซ่อมแรกที่เคยเรียนคือแบบว่าคือไปมาจากคิงแล้วขอมาเรียนฝรั่งเศสเพราะว่าเราขี้เกียจเหนื่อยใช่เราแบบไม่ได้อยากเป็นหมอตอนนั้นคือไม่รู้ว่าเป็นหมอแล้วฉันจะทำอะไรกวดเลือดแน่เลยวะเคมียังไงออกไปนั่งผสมสารเคมีเหรอก็ถามตัวเองนะสรุปชอบอะไรแม่ก็ถามว่าไม่รู้อะอะไรก็ได้ให้มันจบแล้วไปทำงานก่อนขอไปทำงานก่อนใช่ขอไปทำงานก่อนก็เป็นอารมณ์นั้นแล้วจริงๆหมอปลายก่อนที่จะมาเจอท่านยมเนาะอย่างที่เราเห็นตามหน้าสื่ออยู่แล้วแล้วจริงๆแล้วถ้าหมอปลายอยากเป็นอะไรตอนแรกอะตอนนั้นที่คิดว่าเรียนจบแล้วจะทำอะไรตอนนั้นไม่รู้แต่ตอนม.ปลายคือเป็นนักบอลและนักบาสด้วยเล่นบอลนี่คือวอลเลย์บอลหรือเตะบอลนั่งอยู่ข้างสนามบอลแล้วก็คือแบบว่าจริงแบบคือฮามากพอเวลาเทพผู้ชายมาไงของมันจะเป็นแบบบางทีมันก็แมนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือโอ้โหชุดบาสมันมากพอท่านออกปุ๊บทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะที่หมอปลายบอกคือความหมายคือเมื่อท่านมาเขาเรียกว่าใช้คำว่าดูแลอย่างนี้นะมาอยู่กับเราเหมือนมาอยู่ทำให้เราสามารถที่เล่นกีฬาได้ดีขึ้นด้วยโอ้โหตอนนั้นคือเก่งมากเรื่องอะไรลูกบอลเนี่ยมาเถอะหรอจริงแล้วจริงเขามีความเกี่ยวเนื่องกันยังไงอะไม่ก็ผู้ชายอะผู้ชายคือผู้ชายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบขับรถไปโรงเรียนเนี่ยแบบจะไม่มีใบขับขี่เนาะอันนี้ห้ามทำนะอันนั้นเป็นสมัยก่อนแบบอดีตนานมากใช่ก็เลยบอกว่าคือด้วยความอิสระเราก็ยังช่วงนั้นคือทำงานเราด้วยทำงานคือไปสอนเต้นตามแบบกกท.อะไรอย่างเงี้ยแบบสอนแอโรบิกเลยนะหมอปลายหลากหลายมากเลยนะหลากหลายมากใช่ตอนนั้นคือใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็เลยเริ่มแบบชีวิตมันก็ดึกขึ้นเนาะมันดึกขึ้นพอตอนเช้าที่ไปโรงเรียนทุกคนต้องแบบเตรียมตัวติวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมาหลับหลับใส่ซะเลยหลับใส่ซะเลยก็คือแบบว่าอย่างเงี้ยแต่มันไม่ควรทำไงเพราะว่าเราวางแผนชีวิตของเราว่าเราเตรียมแค่ตอนนั้นเห็นแม่กับป๋าเหนื่อยมากอยากทำงานหาเงินคิดแค่นั้นจริงๆก็เลยไม่ได้สนใจแบบเรื่องเรียนมันต้องอะไรขนาดนั้นแล้วคิดยังไงอะหมอปลายที่มีคนแบบเรียกเราว่าเป็นหมอดูบ้างเป็นหมอผีบ้างแล้วเราตัวเราได้ยินอย่างเงี้ยรู้สึกมันใช่ไหมวะแต่ก่อนคือแอนตี้กับคำว่าหมอดูแอนตี้กับคำว่าร่างทรงองค์ลงคือแบบไม่ชอบเลยรู้สึกว่าเหมือนก็โดนปรามาสเหมือนกันเนาะมากเพราะมันขึ้นอยู่กับความคิดของเราเองด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับมึงมองแบบเนี้ยอาจจะเป็นแบบอะไรวะแปลกพี่โอบี้รู้ป่ะไปจบป.เอกนะนี่ไปจบป.เอกตอนอายุ25โอ้โหพร้อมกับการเป็นหมอดูควบคู่ไปด้วยควบคู่โอ้โหนี่แสดงว่าหมอปลายก็เป็นด็อกเตอร์สิเป็นด็อกเตอร์ค่ะเอางั้นเดี๋ยวเปิดรายการใหม่เดี๋ยวขอแนะนำใหม่ดีกว่าไม่หรอกขำๆคือความรู้สึกมันก็เลยเหมือนแบบว่าตกลงเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์อะไรด็อกเตอร์ psychology ไม่ใช่เราก็ไม่รู้จะสเตตัสตัวเองยังไงแล้วพอมาเจอคำที่คนแบบปรามาสเราเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเคยฉันจบป.เอกนะเว้ยแต่สุดท้ายมาด้วยสังคมเนาะเราก็ต้องยอมรับว่ามันหนีไม่พ้นคำพวกนี้อยู่แล้วยอมรับเลยเป็นหมอผีจบแล้วเป็นไงพอเรารู้สึกว่าเปิดใจรับมันอยู่ดีขึ้นมันอยู่สบายขึ้นแล้วมันก็รู้สึกว่าอีโก้มันลดลงแบบหวบเลยนะและที่ไปแบบไปบวชมาคือคำว่าแบบกราบลงพื้น
ไม่สนอะไรทั้งสิ้นอะไปได้รับตรงนั้นมาแบบเต็มที่100%แล้วก็เลยเหมือนแบบคำว่าเราไม่กังวลกับการที่เราจะตกต่ำลงหรือใครจะมาพูดอะไรไม่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันปล่อยวางได้มากขึ้นเนาะเรามองในภาพของตัวเองซะมากกว่าที่ไม่ได้แบบคนอื่นต้องมองเรายังไงกลายเป็นเรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นสบายใจมากขึ้นใช่ค่ะหมอปลายแล้วถามหน่อยมีเรื่องหำๆในชีวิตที่แบบว่าจำความได้ไหมที่แบบน่าจะจันลงใจคุณผู้ชมได้ห้ามเลยเหรอห้ามในชีวิตของเราเลยที่แบบรู้ถ้าย้อนไปได้ทำไมเราไปทำแบบนี้วะหรืออะไรอย่างนี้มีไหมมันมีตอนที่อยู่อเมริกาไม่รู้ว่าห้ามหรือบ้าหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะยังไงฮะแต่คือว่ามันมีช่วงพายุหิมะเข้าแล้วก็คือที่นู่นเขาจะแจ้งข้อความทางเมลเท่านั้นแล้วเราเป็นคนไม่เช็คเมลโอ้โหขนาดผลสอบโอเดตเรายังไม่เช็คเรายังไม่เช็คเลยไปอยู่ที่นู่นเช็คทำไมอ่ะเราจริงๆคือด้วยความที่เป็นคนไทยเนาะอากาศก็จะไม่เช็ครายวันแต่เขาเช็คกันรายวันวันนี้พายุหิมะเข้าฝนตกมีทอร์นาโดไหมแดดออกฝนตกไม่ชินไงไปแรกๆไปประมาณ2 อาทิตย์โดนช่วงนั้นหิมะตกต้องบอกว่าอากาศติดลบประมาณ30-40แล้วมันดิ่งลงใช่แล้วไปอยู่หออินเตอร์ซึ่งรูมเมทไปอ่ะยังไม่กลับมาเท่ากับไปอยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้เอาวันนั้นโรงเรียนหยุดออกไปเที่ยวเว้ยแต่ทำไมมันก็ยังไม่ได้มีอะไรคือตอนแรกคืออากาศมันสดใสมากมันปกติมากคือมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบไม่หิมะมันจะตกขนาดมันก็แค่หนาวเปล่าวะก็ไปกับเพื่อนบอกเฮ้ยไปเที่ยววอลมาร์ทกันเถอะวันนี้เราว่าไปหาหนมกันก็คือคล้ายๆเหมือนบ้านเราก็คือเหมือนท็อปเหมือนโลตัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ไปกันสองสาวไปถึงกดเตือนเหมือนสัญญาณเตือนภัยอ่ะเราก็แบบด้วยความเป็นคนไทยเจอสัญญาณไฟไหม้ทำไงคะวิ่งออกข้างนอกคนไทยไม่วิ่งเอาเหรอไม่วิ่งเหรอคนไทยไม่ค่อยวิ่งคนไทยเจอสัญญาณไฟไหม้ยังอยู่เฉยเพราะมันอาจจะไม่จริงก็ได้ใช่เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ค่อนข้างไปแบบนั้นหรือเป็นฟีลแบบกิ่งเลอร์จริงเปล่าวะหรือใครกดเล่นเวลาเราเคยเล่นโทรแบบว่าไฟไหม้โทรหาตำรวจอะที่หัวไม่ขีดเป็นผ่านไปแล้วเคยอยู่แบบเด็กผ่านยุคนั้นมาด้วยเหรอผ่านยุคนั้นมาแล้วไปเป็นคนเล่นกันด้วยเหรอเล่นไฟไหม้ที่หัวไม่ขีดก็คือเล่นมาหมดแล้วแล้วก็คือแบบว่ามันก็คงเป็นแบบนั้นมั้งซึ่งเด็กๆอย่างนี้คงไม่ได้ทำกันแล้วแหละสมัยนู้นเราแบบบ้าเนาะพอไปถึงแบบอะไรวะแล้วเขาก็วิ่งกันจริงจังเลยนะวิ่งคนที่อยู่ในนั้นวิ่งออกกันหมดแล้วที่แบบฉันจะวิ่งไปไหนวะเฮ้ยขับมารถเมย์ขากลับแม่งไม่มีรถเมย์กลับแล้วก็คือออกมาข้างนอกมองอะไรไม่เห็นเลยไม่เห็นแม้แต่อย่างเดียวคือเห็นแต่แบบว่ามันขาวโพลนแล้วก็มีหิมะเต็มไปหมดก็นั่งรอกันอยู่แบบทำไงดีอ่ะเหลือกันอยู่ประมาณ40 คนจำได้เลย40 คนสุดท้ายคือตำรวจเอารถตำรวจมารับ40 คนเนี้ยที่ยังไม่ไปไหน40 คนที่ยังไม่ไปไหนแล้วก็เป็นเด็กมหาลัยเดียวกันหมดเลยแล้วก็ขึ้นรถตำรวจแล้วรถตำรวจก็พาไปส่งหน้าหอแล้วก็ลงเหมือนแบบโดนจับอ่ะแต่คือเปล่าหนีภัยมาเพราะว่าไม่มีรถกลับคนอื่นเขาหนีหมดแล้วแต่เราไม่หนีอันนี้คือหามสุดแล้วก็คือแบบไม่ได้เช็คอะไรเลยแล้วก็แบบว่าเพราะโชคดีที่ซื้อของกินไปเพราะว่าพอกลับไปปุ๊บอะที่หออะค่ะอีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาก็คือหิมะท่วมประตูหอไม่สามารถที่จะเดินไปโรงอาหารได้ก็คือเปิดประตูไม่ได้เลยไอ้ตู้กดทุกอย่างก็คือของหมดแล้วต้องมานั่งแชร์อาหารกันอะก็เลยแบบเข็ดแล้วทีนี้ไปต่างประเทศดูสภาพอากาศตลอดใช่สุดโหเรื่องนี้จะลงใจได้นะเพราะหลายคนน่าจะแบบว่าบางทีปล่อยผ่านแล้วกันเนาะไม่ได้บอกว่าเลิกหานะแต่แค่รู้สึกว่าบางทีเราอาจจะแบบไม่ได้ละเอียดเราไม่รู้เราปล่อยไปชิวๆเพราะว่านิสัยคนไทยก็จะมีความแบบได้อะไรก็ได้ตามใจมาถ้าอย่างนั้นถ้าถามเรื่องของท่านยมหน่อยวันที่หมอปลายมีสัญญาณอะไรบอกว่านี่คือเหตุการณ์นี่คืออะไรเขามาทำอะไรเขากำลังจะมาให้เรามาเป็นร่างให้เขาหรืออะไรยังไงเนี่ยเรารู้ได้ยังไงตอนนั้นไม่รู้มาแค่มาบอกแล้วก็มารู้อีกทีนึงก็คือยึดร่างแล้วก็ต้องใช้คำนี้คือแฝงไปแฝงมาตามไปตามมาแล้วก็เหมือนคนเห็นผีตลอดเวลาแล้วเรารู้ไหมว่านั่นคือผีก็ผีอยู่แล้วเพราะเดินทะลุประตูนู่นนี่นั่นแต่ช่วงนั้นอ่ะก็คือยอมรับว่ากลัวว่าเป็นบ้ากลัวว่าเตงเป็นบ้าก็เลยให้แม่พาไปที่โรงพยาบาลที่1
ก็คือไปทำเทสทำทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็บอกว่าปก ปกติ ติใช่คือพอมันปกติปุ๊บก็เลยตั้งสติ ว่าเฮ้ยเราเจออะไรบ้าง แล้วพยายามถามกับสิ่งที่เจอว่าคืออะไร แล้วก็เลยลิสต์ข้อความแต่วันนี้ก็ต้องรวมว่าท่านยมกับพระศิวะด้วยเนาะลิสต์เลย10 ข้อ บอกว่าแม่เป็นคนทำนะแล้วก็ถ้าได้ครบ10 ข้ออะถึงจะเชื่อ ว่าน่าจะมี ว่าจะจริงก็คือเป็นสิ่งที่แบบมันไม่น่าเกิดขึ้นก็10 ข้อก็ครบใช่แล้วก็ทำให้เราเช็คลิสต์ตัวเองนะว่าใช่แล้วล่ะใช่ค่ะก็ลองเยอะมากๆแล้วเดี๋ยวนะแล้วตอนที่หมอปลายเริ่มแล้วก่อนหน้านั้นหมอปลายมีเซนส์มาก่อนเลยไหมเห็นผีหรือไม่เคยเห็นอะไรเลยเห็นผีมาแต่เด็กเห็นมาตั้งนานแล้วด้วยเห็นมาแต่เด็กใช่แต่ว่าด้วยความเคยชินเลยแยกไม่ออกมาแยกออกตอนโตวันนี้ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่คนแล้วใช่แสดงว่าณวันที่ท่านมาความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนไปอีกเช่นเดียวกันเปลี่ยนเรื่องไหนที่หรือเคสไหนที่หมอปลายคิดว่าโหดที่สุดในชีวิตของเราแล้วโหดที่สุดในชีวิตคือจริงๆบททดสอบไปก็โดนมาตลอดเนาะโดนมาตลอดเลยแต่ว่าช่วงแรกๆที่แบบว่าท่านฟอร์สให้แบบว่าต้องยอมรับอะมันคือช่วงที่แบบว่าตี 1ตี 2อะก็คือเข้ามาแล้วก็แบบว่าเราวิ่งตามร่างตัวเองอะมันเหมือนในหนังอะคือแบบอยู่ดีๆตัวเราก็เห็นตัวเราลุกขึ้นมาแล้วก็พูดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หยิบเสื้อสีดำกางเกงสีดำใส่ลงมาบอกแม่กับป๊าบอกว่าไปที่วัดเดี๋ยวนี้เอาธูปไปด้วยตี 1ตี 2นะใช่แล้วก็ไปที่เมนเผาศพโดยที่เราคอนโทรลตัวเองไม่ได้เลยแต่เราเห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ถูกต้องไปทำอะไรครับแต่ทำอะไรไปแล้วก็ไปจุดธูปแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบเหมือนมีคนอยู่รอบตัวเยอะมากไม่ใช่เหมือนนะเวลานั้นคือเราเห็นว่าเขาเหมือนเราหมายความว่าปลายเดินตามร่างตัวเองนะแต่พวกตรงนั้นอ่ะเขาอยู่เป็นเหมือนมิติเหมือนเราอ่ะคือปลายเห็นเขาชัดมากแล้วรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะพูดหรือเขาพยายามที่จะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วท่านก็จุดธูปจุดเทียนแล้วก็เดินจุดธูปอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะแม่กับป้าก็กุ้มใจเนาะแล้วก็อยู่ดีภาพที่จำได้คือที่เราเห็นว่าเขาอยู่กันเยอะๆอ่ะเขามาแล้วเขาก็มากราบท่านผู้ชายที่อยู่ในตัวเราแล้วเขาก็พากันไปแล้วเขาก็ปล่อยร่างไปก็เข้าไปแล้วไปก็เฮ้ยมันไม่ไหวอ่ะแล้วกลับมาบ้านก็คือแบบสมสุดหนักมากแล้วก็ตอนนั้นก็เหมือนก็ต้องยอมรับแล้วว่าที่เรียกว่ายมคือยมอะไรช่วงหนึ่งนะไปแบบไปบ้าขนาดที่เรียกว่ามะยมจริงเรียกมะยมคือแบบมันไม่เชื่อมันไม่ใช่จนท่านต้องพาไปแบบนั้นถึงแบบไม่ได้แล้วเราทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วเราจะปากเสียไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเราตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเยอะมากแล้วเราก็ไม่เชื่อเราตั้งคำถามเสร็จเราก็ไม่ได้หาคำตอบมันด้วยเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราหรอกใช่แต่ไอสิ่งนี้มันไม่ใช่หรอกมันแค่เราคิดไปเองเลยมากกว่าใช่แต่วันนึงท่านต้องเลเวลนี้เลยเราถึงจะโอเคหลายรอบด้วยหลายรอบไม่ใช่แบบแค่รอบ2 รอบช่วงนั้นคือช่วงที่แบบว่าชีวิตมันหนักมากๆเหมือนท่านแบบว่าบอกแนวทางให้ไปเรียนป.ตรีให้จบนะช่วงม.6เป็นช่วงที่แบบโหเจอแบบสุดๆอะสุดของที่สุดเลยที่ท่านแบบพยายามทดสอบพยายามแบบบอกให้รู้ว่ายอมรับเถอะอะไรแบบเนี้ยแล้วมีแบบคนไหนที่มาปรึกษาเราแล้วเขาไม่เชื่อเราไหมมาปรึกษาคือต้องบอกว่าในเคสตอนเนี้ยอย่างหมอปลายเล่ามันต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็มีคนที่บูลลี่ในอย่างนี้เลยคือใช้คำว่าบูลลี่ได้เลยว่าแบบไม่จริงหรอกทักมาไม่จริงหรอกก็มีแต่ก่อนนะเยอะเพราะว่าเด็กด้วยแล้วคนไทยก็ยังยึดถือกับคำว่าหมอดูต้องมีอายุสมัยนั้นนะสมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วค่ะก็เลยแบบว่าเราก็เข้าใจเขาแล้วเราก็รู้ว่าด้วยราคามันถูกแล้วมันพร้อมมันเล่นเราก็เลยโอเคเราก็คงต้องปรับตัวเนาะใช่ก็คือเราก็เปลี่ยนวิธีการแล้วก็ถ้าคุณไม่เชื่อคุณออกไปคุณอยากให้ทำให้ฉันเสียเวลาเดี๋ยวนี้ก็จะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็บางครั้งด้วยกฎเกณฑ์แล้วก็ความยากมันทำให้มีการคัดกรองไปด้วยในตัวใช่ค่ะแล้วท่านศิวะล่ะท่านเข้ามาพร้อมๆกับท่านยมไหม
ท่านมาก่อนเลยท่านคือองค์แรกอ๋อท่านคือองค์แรกเหรอใช่อ้าวผมเข้าใจว่าท่านยมคือท่านองค์แรกนะไม่ท่านยมคือมาปราบพยศแบบตอนสุดท้ายแล้วก็เลยเชื่อที่สุดใช่ตอนที่เป็นพระศิวะมายังงงอยู่เพราะอันน่าจะใหม่มากๆแหละตอนนั้นใหม่ไม่รู้จักท่านต่างๆกันยังไงผมอยากทราบหมายถึงว่าความดุหรือความเงื่อนไขในการที่จะนับถือท่านคือถ้าท่านจะเรียกมาสอนตอนกลางคืนน่ะก็คือนอนไม่ได้ก็ตีหนึ่งมาแล้วตีหนึ่งมาแล้วอ่ะตีหนึ่งมาแล้วคือถ้าไม่ตื่นก็ไฟดับมันก็ร้อนเนาะเปิดแอร์ก็เปิดไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้มันก็ต้องตื่นพอตื่นปุ๊บก็ต้องมาออกก็นั่งอยู่แล้วเอามาทุกวันเลยมาทุกวันก็ให้นั่งจดนั่งทำก็สอนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะคือหมอปลายต้องตื่นขึ้นมาใช่เพื่อมาจดในสิ่งที่ท่านกำลังจะบอกใช่ค่ะเหรอมีเงื่อนไขและอะไรที่ห้ามทำถ้าจะนับถือท่านไม่มีตอนนั้นไม่มีอะไรเลยก็คือแค่ก็คือท่านก็มาบอกมาสอนทำแต่คือฟังแล้วเอาไปทำอะไรต่อก็ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนี้เราถือว่าก็ได้ใช้ชัดเจนได้ใช้เลยใช่ค่ะโอ้โหแสดงว่าทั้งสองท่านณปัจจุบันนี้ก็คือท่านก็ดูแลเราและเราก็นับถือท่านแบบ100%เนาะใช่ถามต่อเลยหมอปลายถ้าถามว่าในวงการเพราะว่าหมอปลายมาทั้งทีต้องทำนายซะหน่อยแล้วกันเนาะกับเรื่องอาจจะไกลตัวหมอปลายหน่อยนะวงการซีรีส์วายในปัจจุบันนี้หมอปลายมองว่ามันจะเป็นยังไงมันจะโตมากยิ่งกว่านี้มันจะโตยิ่งกว่านี้แต่ระวังเรื่องของคู่แข่งหน่อยอนาคตอาจจะมีพวกจะใช้คำว่าฝั่งยุโรปที่มีภาษาเป็นของตัวเองจะมาเป็นคู่แข่งเหรอคือเขาจะทำหนังของตัวเองทำซีรีส์ของตัวเองเหมือนกันใช่มันก็จะเป็นลักษณะอีกโทนหนึ่งแต่ก็จะเป็นกึ่งวายที่อาจจะวายจ๋ากว่าของเราซะด้วยซ้ำก็เตรียมตัวแบบว่าพัฒนาสู้กับตรงนี้ใช่เหรอถ้าถามว่าในเน็ตเนี่ยอย่างยุคปัจจุบันนี้ก็จะเป็นผู้ชายผู้หญิงอันไหนจะมาแรงกว่ากันเยอะทั้งคู่มาหนักทั้งคู่เลยหนักทั้งคู่แต่คำว่าจำนวนมากใช้คำว่าจำนวนมากยังเป็นชายหญิงยังอยู่แค่บางกลุ่มยังไม่เท่ายังอาจจะใช้เวลาถึง2 ปีหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีซุปตาดวงใหม่เกิดขึ้นในไทยอีกเยอะไหมเอาแค่ว่าในพีเรียดปีนี้ก็ได้ฮะเนี่ยจนถึงสิ้นปีเนี่ยผู้หญิงกับผู้หญิงกันจะมาเยอะมากใช่แล้วมาแบบดังแบบตื่นเต้นอย่างคู่ที่เราเห็นตอนนี้เราไม่นับนะแสดงว่าจะมีคู่ใหม่มาอีกแล้ววงการทีป๊อปล่ะทีป๊อปจะไปที่อื่นอีกไหมใช่ไหมเพราะว่าทีป๊อปในบ้านเราในตอนนี้ก็คือถือว่าเฟื่องฟูเหมือนกันใช่ก็จะมีกลุ่มเด็กๆที่มาใหม่แต่ถามว่าสิ่งที่เป็นห่วงขอใช้คำว่าเป็นห่วงก่อนคือสมมติ8 คน6 คนอาจจะเหลือสัก4 หรือ 5 คนที่ใช้งานได้จริงๆอย่างนี้เหรอใช่ค่ะก็อาจจะต้องแบบว่ากลมเกลียวกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นในกลุ่มที่เป็นทีมใหญ่ๆใช่มันจะได้ไปกันแบบยาวๆคืออย่างช่วงนี้มันเลี่ยงไม่ได้นะครับหมอปลายเนาะมันก็จะเห็นกระแสว่ามันจะมีเด็กซีรีส์วายที่เป็นข่าวในเรื่องของเรื่องพฤติกรรมในยุคตอนก่อนหรือว่าในช่วงที่แบบว่าด้วยความที่มีดราม่าแล้วกันเนาะใช่ว่าซีรีส์วายมาเพราะว่าดราม่าเลยจะเกิดเรื่องราวใหญ่ๆอีกไหมไม่ทราบว่าข่าวก่อนหน้าเป็นยังไงบ้างแต่เรื่องของซีรีส์วายเนี่ยสิ่งที่อยากให้ดูแลตัวเองมากๆโดยเฉพาะผู้ชายเนาะผู้ชายที่ยังเป็นชายแท้อยู่เป็นหลอกกินตับใครบ้างคุมให้ดีเพราะเดี๋ยวจะเป็นข่าวป้องกันให้ดีจะมีเรื่องเนี้ยน่ากลัวลองจิ้มได้ไหมสักเดือนไหนหรือช่วงไหนมีไหมหมอปลายที่อยากจะให้ระมัดระวังที่สุดช่วงปลายปีนี่แหละระวังหน่อย
ถึงจนถึงปลายปีนี้จะมีอีกไหมจะมีคนโดนเปิดโปงอะไรแบบ เนี่ย นี้ มี ไห ปลายปีเรื่องเนี้ยน่าจะมีระวังนิดนึง ไม่ใช่พิธีกรนะ ไม่น่านะ แค่ระวังมันก็ไม่เกิด ใช่ค่ะโอเคควบคุมให้ดี ก็ภูมิให้ดี เนาะผมว่าเชื่อแหละว่าบางท่านเนาะหรือว่าใครก็ตามที่คุณประพฤติดีอยู่แล้ว คุณไม่มีปัญหาหรอกหรือใครที่ดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ตั้งใจทำงานโฟกัสแค่เรื่องงานผมว่ายังไงคุณก็ผ่านพ้นไปได้ดีอยู่แล้ว ใช่ค่ะก็คืออย่าบางทีเราทำงานหาเงินเซฟเงินบ้างถ้าเราเก็บเงินเป็นเราก็จะไม่เสียในเรื่องอื่นๆที่มันเละเทะด้วยแล้วเรื่องแบบพวกสัญญาหรือการคดโกงในเรื่องของเงินในวงการซีรีส์วายเนี่ยเจ้าใหญ่ๆหรือซีรีส์ดังๆมันจะมีใครมีปัญหาไหมเรื่องพวกนี้ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะใช่แต่น่าจะมีเรื่องของการชะลอเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างนี้มากกว่าใช้คำว่านี่คือวิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกท่านเนาะ เรา ค่ะ ฟังใครที่เชื่อคุณเชื่อเลยใครที่ไม่เชื่อไม่ต้องซีเรียสถือว่าฟังแค่ฟังไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนาะไม่ต้องไปโฟกัสว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆรอคอยดูวันเลยไม่ต้องแค่ฟังไว้โอเคให้รู้แค่นี้นะครับหมอปลายถามหน่อยสิมาเรื่องของการมูบ้างการมูยุคใหม่หรือวัยรุ่นยุคใหม่เจนซีเขาต้องมูกันยังไงต้องมูกันยังไงคือจริงๆการมูเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างกับเจนก่อนหน้านะเพราะว่ามันคือหลักการเดียวกันแต่ตอนนี้สิ่งที่มันเข้ามาเยอะคือเรื่องของการแยกแยะไม่ถูกต้องการแยกแยะไม่ถูกต้องหมายถึงว่าเรามีซีรีส์วายมียูริมีนู่นนี่นั่นมูก็มีหลายประเภทเหมือนกันมูเทพมูผีมูพระแยกแยะยังไงอันเนี้ยก็คือเทพคือเทพเรารู้อยู่แล้วครับผีอาจจะสับสนหน่อยระหว่างผีกุมารแม่ตะเคียนคนที่เคยมีชื่อเสียงแล้วเสียชีวิตกลุ่มนี้คือดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดถือว่าเป็นผีก็คือล็อกง่ายๆแบบนี้เลยทีนี้เนี่ยเมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเองเข้าไปเล่นกับผีมันได้นะแต่มันได้ระยะสั้นพังแล้วพังยาวผมถามไปสิแล้วอย่างเงี้ยผีบ้านผีเรือนนับไหมผีบ้านผีเรือนไม่เกี่ยวอย่างนี้ไม่นับนะเพราะเขาดูแลที่ไม่เกี่ยวกันผีบ้านผีเรือนคือตายายบรรพบุรุษเราอะบรรพบุรุษก็ไม่เกี่ยวไม่นับใช่บรรพบุรุษไม่นับยกเว้นบรรพบุรุษที่เป็นปอบเชื้อผีฟ้าพวกนี้ที่เป็นการส่งทอดต่อบรรพบุรุษถูกต้องอันนี้คือน่ากลัวก็จะมีหลายแบบคือประเทศไทยเรามันมีหลายวัฒนธรรมมาก่อนก็คือต้องเลือกนิดนึงถ้าส่งทอดกันมาคุณรู้แล้วว่าคุณควรทำอะไรแต่สำหรับคนที่มาเป็นมูสายใหม่เนี่ยโหสารพัดเว็บเลยอย่างคนจีนที่เขามาเมืองไทยเนี่ยเขามาเพื่อมาเอาของไปขายนะอ้าวเหรอเขาไม่ได้มาบูชาแล้วเขาไปใช้เองเหรอเอาของไปขายแล้วคนที่นู่นเขาซื้อกันเขามาเมืองไทยเขาก็ใช้เองเขามาลงพิธีเองแล้วเขาเลือกสายเลยนะเพราะฉะนั้นคือแบบต้องระวังมากๆว่าแบบคืออย่างน้อยๆอะค่ะดูว่าหิ้งพระของคนที่เราไปอะมีกะโหลกไหมกะโหลกนุชหัวกะโหลกเลยอะใช่เมื่อไหร่ที่มีหัวกะโหลกคือไม่ใช่แหละตัดทิ้งได้เลยตัดทิ้งมีแต่ฤาษีไม่มีพระพุทธเจ้าตัดทิ้งนี่นั่งนึกของตัวเองอยู่อ๋อเหรอใช่ถ้ามีแต่องค์พ่อฤาษีไม่ได้เพราะอะไรต้องมีพระพุทธเจ้าด้วยเพราะฤาษีก็มีหลายแบบมีสายขาวสายดำใช่ค่ะซึ่งเราแยกไม่ออกช่วยคัดกรองนะอันนี้เป็นแฟนถ้าดูใครที่เคยไปตามตำหนักเลยแล้วก็ตามลองค่อยๆนึกตามไปนะแล้วยังไงอีกเข้าไปแล้วก็แต่ละที่คือถ้าไปที่ที่ดีไปที่เทพจริงๆก็ต้องมีพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธานถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธานก็ถือว่าเทพเนี้ยข้างในอาจจะมีอะไรแฝงหรือเปล่าเพราะคำว่ารูปปั้นรูปบูชาเราเห็นสมมติเป็นพระแม่อุมาแต่ดวงจิตที่เข้าไปอยู่อาจจะไม่ใช่พระแม่อุมาอาจจะเป็นผีผู้หญิงอย่างอื่นที่เขาเข้ามามันแล้วแต่การเชิญของคนที่เป็นเจ้าของพิธีเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำก็คือถ้าสมมติไปตามศาลพระภูมิไปตามศาลเทพจุดธูปให้ถูกต้องเทพฮินดูจุดไปเลยเทพดำธูปดำ16 ดอกหรือ36 ดอกอันนี้คือชัดเจนว่าเราไหว้เทพผีตรงนั้นที่อยู่เขาก็จะไม่ได้รับการไหว้เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เป็นความเข้าใจที่
เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยเหรอคือพอการไหว้ได้ทูบดำคนจะมองแล้วสายดำหรือเปล่าหรือไหว้ได้แค่องค์ราหูหรือเปล่าจะนึกแค่นี้อ๋อจริงๆถ้าไหว้เทพฮินดูพระพิฆเนศพระศิวะพระแม่อุมาใช่ทั้งหมดเนี่ยพระแม่กาลีทุกอย่างคือใช้ทูบดำเหรอใช้ทูบดำกำยานสีดำเพราะทางอินเดียเขาใช้สีดำหมดแล้วเขาไม่ค่อยใช้สีขาวเพราะว่ากลิ่นเขาแรงกว่าแล้วถึงการมูน่าจะรู้ว่าถ้าเราไหว้รอบหน้าจะไปกันถูกจริง16หรือ36ดอกก็ได้36คือสำหรับงานใหญ่บน16คือไหว้ปกติถ้าเป็นแบบพวกฤาษีกษัตริย์วีรบุรุษสมัยก่อนพญานาค9ดอกสีดำเหมือนกันไหมฮะสีดำหรือสีปกติได้อ๋อนี่ได้สีดำได้ปกติได้ปกติพระก็คือ3ดอกเท่านั้นใช่ถ้ามา1ดอกนี่ไม่ใช่แน่ๆ100% 1ดอกนี่ไม่ใช่เลย1ดอกคือผิดทุกกรณีไหว้ผีอย่างเดียวเท่านั้นเอาแล้วผมเห็นมี3บางทีมี5ดอก5ดอกคือเจ้าที่ตายายคือ5ดอกอ๋อเหรอที่ผมเพิ่งรู้อ๋อเหรอโอเคจริงๆมันมีอยู่แค่นี้เองใช่แต่ว่าบางคนก็ยังไหว้ผิดบางคนเนี่ยมาไหว้เจ้าที่1ดอกเพราะว่าเจ้าที่1ดอกปุ๊บเนี่ยกลายเป็นผีนอกบ้านเข้าในบ้านนะเวรกรรมแล้วจะไหว้ผีไหว้พระดันได้ผีมาก็คือไหว้ให้ถูกเรื่องทูบสำคัญที่สุดถ้าคุณจุดทูบถูกคุณไปที่ไหนคุณปลอดภัยหมดอย่างน้อยก็ได้ไหว้ตรงจุดนะเอาแล้วอย่างที่เราเห็นว่าอย่างของหมอปลายวันนี้นี่ก็คือแบบแต่งตัวมาสบายๆเลยแต่ว่ามันก็มีโดนใจอยู่หน่อยนึงว่าผ้าเป็นคอที่วันนี้ก็มาสีแสบสันสีหน้าตาแบบน่ารักมากใช่ค่ะแล้วฟูสุดๆอันนี้คือวาดเองนะเนี่ยทำเองได้มาจากการไปมูมานี่แหละขออนุญาตนะครับค่ะขอโทษนะคะเดี๋ยวก่อนแขนสั้นขออนุญาตครับหมอปลายฮะนี่คืออะไรครับหมอปลายนี่คือผ้าโกยดวงค่ะที่ได้จากการที่ไปมูมาที่จีนนี่แหละแล้วก็ไปนั่งอยู่แล้วท่านก็บอกว่าให้ไปเอาอุปกรณ์มาวงเวียนไม้บรรทัดดินสอสีแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่กลางแจ้งกว่าจะเสร็จนะต้องอากาศร้อนที่สุดไปนั่งเพื่อเอาข้อมูลแล้วก็เย็นที่สุดคือหิมะตกแล้วก็ไปได้มาซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่มีทั้งการป้องกันการเสริมเก็บการเงินแล้วก็ในเรื่องของความโชคดีความเป็นมงคลอธิบายเลยนะตรงกลางที่เป็นยันในวงกลมตรงนี้คือสัญลักษณ์ที่อยู่หน้าตู้เซฟของท่านยมต่อมาเป็นดอกบัวพระจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมเราจะมีปัญหาในการที่เราออกไปข้างนอกเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเดินทางไปไหนต่อไหนเวลาข้างแรมเนี่ยคือผีออกผีตามโดนของช่วงเวลาปล่อยของก็คือข้างแรมใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นข้างแรมซะส่วนใหญ่แล้วข้างนอกก็จะเป็นปากวาที่ไปทำเนี่ยตรงนี้ก็คือเหมือนกับกระจกแปดเหลี่ยมที่สำหรับกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้ออกไปแล้วก็ดึงธาตุที่ดีเข้ามาต่อมาเห็นตัวเลขไหมคะพี่บอบี้เห็นตัวเลขเนาะตัวเลขคือวันเกิดของเราตัวนี้แหละจะเป็นตัวระบุ ID ของเจ้าของผ้านะก็คือวันเกิดราศีแล้วก็นักสัตว์เป็นเหมือนมาบอกว่าเราอยู่ตรงไหนใช่ค่ะแล้วก็คือผ้านี้มันจะถูกระบุ1คนต่อ1ผืนสำหรับการขอพรเนาะแล้วก็ขอบข้างๆเนี้ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นพุทธแบบมหายานพุทธมหายานเนี่ยทำไมไปถึงเอาสัญลักษณ์พวกนี้มา1การทำค้าขายการติดต่อการทำธุรกิจตอนนี้มหายานเนี่ยคือถือว่าคุมในด้านฝั่งจีนธุรกิจการค้าเขานำทั้งหมดแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการเงินความมงคลทั้ง8ความมงคลทั้ง8คือเงินงานรักสามัคคีความร่มเย็นเป็นสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกทิศทุกทางเหมือนกับศาสนาพระพุทธศาสนาก็จะมีตาธรรมจักรอยู่ด้วยนะคะส่วนนี้เลยสำคัญที่สุดคือ4มุมคือเท้าจตุโลกบาลเป็นสัญลักษณ์พิเศษทั้ง4ทิศเท่ากับผ้าเนี้ยคือคุมทั้งหมดครบเลยเนี่ยใช่ค่ะยิ่งคุณใส่ใจกับผ้าเท่าไหร่ดวงคุณจะผูกกับผ้าเวลาที่คุณทำบุญคุณไปขอพรคุณทำอะไรก็แล้วแต่พลังที่คุณใส่ใจเข้าไปเนี่ยช่วยคุณได้เยอะไปก็เลยเรียกผ้าผืนนี้ว่าผ้าโกยดวงใช่ค่ะทุกมุมทุกศาสตร์ใช่ถือว่าครอบคลุมทุกความต้องการใส่ขาวล้วน
เออ แล้วต้องไปตามหาผ้านี้ได้ที่ไหนครับหมอปลาย อ่ะง่ายๆเลยนะคะเรามี2ช่องทางค่ะช่องทางแรกนะคะสามารถกดรับสิทธิ์นะคะราคาพิเศษสำหรับรายการนี้จาก1ผืน 5,999 บาทนะเหลือเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นนะคะสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดดอกจัน764ดอกจัน102สี่เหลี่ยมนะคะดอกจัน764ดอกจัน102สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะคะกดโทรออกแล้วนะคะคุณรอนะคะรอรับสายจากระบบอัตโนมัติที่เป็นเสียงของใบเองนะคะแล้วก็ให้คุณแจ้งชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนพร้อมเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะเรามีระบบเก็บเงินปลายทางให้ถึงที่เลยค่ะหรือถ้าใครนะคะกดไม่ทันไม่เข้าใจนะเข้าไปทางไลน์นะคะแอดนะคะแอดไซน์ลัคกี้ยันค่ะ LUCKYYAN นะคะแอดไซน์ลัคกี้ยันค่ะก็เข้าไปสอบถามได้เลยค่ะนี่หมอปลายแล้วต้องมีการแบบมีบทสวดอะไรด้วยไหมมีบทสวดทุกอย่างอยู่ในกล่องให้เรียบร้อยบทสวดง่ายมากใช้แค่คำว่าศรัทธานะมหาพรนะเท่านี้เลยแค่นี้เลยเพราะว่าทุกอย่างมาจากคำว่าศรัทธาสุดท้ายนี้หมอปลายขอนิดนึงฝากอะไรถึงคนในยุคนี้หน่อยที่เขาแบบว่าเจออย่างที่หมอปลายบอกนะมันมีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องดราม่าหรือว่าการจะผ่านเรื่องราวความทุกข์ใจไปได้เนี่ยมันต้องแบบปรับสภาพจิตใจตัวเองฝากอะไรถึงคนดูก็ฝากเลยเนาะว่าเราบางครั้งเราจมปักอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้เราไม่สามารถไปบังคับใครให้เขามาชอบเราได้ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องรักตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวคือกำลังใจที่ดีที่สุดถ้าสมมติคนในครอบครัวก็ยังไม่เข้าใจอย่างน้อยๆยังมีตัวเรายังแข็งแรงอยู่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดดีกว่าต้องซุดอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็นั่งเครียดว่าเราไม่รู้จะแก้ไขไงได้มีมือมี2ขามีสมองมีปากมีตาครบทุกอย่างคือเป็นบุญที่สุดแล้วจงสู้ต่อไปเมื่อไหร่ที่มันหมดแรงไม่มีวันนั้นนะคือวันที่จบจริงๆนี่ตราบใดที่ยังมีชีวิตตราบใดยังมีแรงสู้ไปครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองใช่ค่ะนี่ขอบคุณมากครับหมอปลายครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับเป็นเกียรติรายการมากเลยเรียบร้อยขอบคุณครับ